มุมจากจุดชมวิวครับทุ่งโหยวไช่หัวหรือดอกโหยวไช่แปลตามตัวก็คือผักน้ำมันนะฮะวันนี้ประมาณวันที่25กุมภาพันธ์ช่วงปลายเดือนกุมภาถึงประมาณต้นมีนาเป็นช่วงรอยต่อระหว่างฤดูหนาวที่เมืองโลเองนะครับจะมีทุ่งดอกโยชายสวยงามมากครับยอดจุดชมวิวจุดหนึ่งครับ